ช่วงนี้ก็ลำบากกันไปอีกช่วงละตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเยอะตรวจได้ง่ายขึ้นต่างจังหวัดก็เยอะถึงจุดหนึ่งเราต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ไปต้องผ่านจนได้แล้วอดทนเอาไว้ไม่มีอะไรดีกว่าอดทนแล้วก็อยู่ด้วยสติด้วยปัญญารู้จักระวังรักษาตัวเองทั้งทางร่างกายและทางจิตใจสำคัญทั้งคู่เลยทางร่างกายก็ระวังไปคลุกคลีแต่ทั้งในบ้านเดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่แมสไว้ใจไม่ได้กระทั่งคนข้างๆตัวเราอันนั้นทางสาธารณสุขเขาก็สอนแล้วว่าจะอยู่บ้านจะต้องทำยังไงการระวังรักษาจิตใจคือการฝึกจิตใจตัวเองให้มันไม่สติแตกไปซะก่อนโควิดโรคระบาดอย่างนี้ประมาณ100 ปีก็มีครั้งหนึ่งระบาดใหญ่ๆรอบนี้มันระบาดเร็วการกลายพันธุ์เยอะอะไรนะเพราะการติดต่อกันระหว่างคนเนี่ยมันมีเยอะไปจนทั่วโลกเป็นธรรมดาที่จะต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเราก็แค่คอยระวังป้องกันตัวเองแล้วก็อย่าเอาเชื้อไปติดคนอื่นนี่งานทำอย่างนี้ส่วนทางจิตใจนะภาวนาไว้ทำอะไรไม่ได้ก็ไหว้พระสวดมนต์ไปสวดมนต์ไปเรื่อยๆขนาดหลวงพ่อนะสวดมนต์วันหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่รอบนะสวดมนต์แล้วก็แผ่ส่วนบุญแผ่เมตตาจิตใจเราก็ร่มเย็นใครคิดถึงเราก็ร่มเย็นจิตใจร่มเย็นก็สามารถมีกำลังที่จะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้เมื่อปี59นะหลวงพ่อเคยเป็นมะเร็งนะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองพระอาจารย์นาก็ไปดู Google ดูสถิติอายุขนาดหลวงพ่อเนี่ยเป็นแล้วตายเท่านี้เปอร์เซ็นต์หลาย10%เราก็แล้วแต่เจออาจารย์ก็บอกอาจารย์ก็รักษาไปเท่าที่รักษาได้นะหลวงพ่อก็รักษาใจหลวงพ่อไปจะอยู่ได้แค่ไหนหรือจะตายตอนไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญนะสำคัญว่าตอนอยู่นะอยู่ยังไงตอนตายยังไงอยู่อย่างทุกข์ทรมานกลุ้มอกกลุ้มใจอย่างนี้มีชีวิตอยู่100 ปีก็ไม่มีคุณค่าอะไรถ้าเราอยู่ด้วยความมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวดูกายดูใจของเราอยู่มีชีวิตเหลืออีกวันเดียวก็คุ้มค่าแล้วอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่หลวงพ่อสอนเองพระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่ในพัทเทกรัตตสูตรพัทเทกรัตตสูตรหมายถึงการมีชีวิตอยู่ราตรีเดียว
ก็น่าชื่นชมอยู่ด้วยความมีสติถ้าอยู่แบบไม่อยู่ไม่เป็นก็อยู่แบบกลุ้มใจเครียดตลอดเวลาเมื่อวานก็มีคนมาบอกหลวงพ่อเครียดนอนไม่หลับมาตั้งหลายวันแล้วดูยังไงก็ไม่หายบอกยิ่งไปอยากดูนะยิ่งอยากหายมันยิ่งไม่หายหรอกอยู่กับปัจจุบันไปไหว้พระสวดมนต์ทำใจให้สงบทำใจให้สบายเดี๋ยวร่างกายมันก็ผ่อนคลายจิตใจผ่อนคลายแล้วมันก็หลับเองอ่ะนี่เครียดจนนอนไม่หลับบางทีงั้นเราจะอยู่มีชีวิตอยู่นะจะนานแค่ไหนอีกไม่นานอาจจะติดโควิดตายหรือเป็นโรคอื่นตายก็ตามเราอยู่ให้เป็นอยู่ให้มีศีลมีธรรมไว้จิตใจร่มเย็นมีสติได้ดีที่สุดเลยมีสติรู้สึกไปสมมติเชื้อโรคเข้าไปในปอดหายใจไม่ออกนะเห็นร่างกายมันลำบากมันเหน็ดเหนื่อยทรมานอะไรเงี้ยใจอย่าทุกข์ด้วยรักษาใจเอาไว้อันเดียวร่างกายก็หมอเขาก็รักษาให้รักษาไม่ได้นะก็ไม่ต้องกลัวยังมีกิเลสอยู่เดี๋ยวตายแล้วก็มีร่างกายใหม่อีกเพื่อจะได้มาแก่มาเจ็บมาตายต่อไปอีกงั้นอยู่ก็อยู่ให้เป็นนะอยู่ด้วยความมีสติไปต้องรู้อย่างหนึ่งว่าในโลกเนี้ยไม่มีใครได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกไม่มีใครสมอยากหรอกความอยากนะเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างบางคนอยากได้เสรีภาพอะไรนะอยากได้ประชาธิปไตยมันมีหลักอันหนึ่งนะซึ่งนักปราชญ์แต่ก่อนเขาสอนไว้มนุษย์เนี่ยใฝ่หาเสรีภาพแต่ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยพันธนาการไม่มีจริงหรอกเสรีภาพนั้นหมายถึงว่าแหมอยากทำอะไรก็ได้ทำนะไม่มีใครมาห้ามอะไรเงี้ยในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ไม่มีสภาวะที่ทุกคนได้อย่างใจตลอดถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะใครอยากภาวนาและอยากบรรลุพระอรหันต์ก็ต้องได้อะไรนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุทั้งหมดเลยถ้าเข้าใจมันนะเราก็ไม่กลุ้มใจที่เราทุกข์ทางใจอยู่เนี่ยเพราะความอยากทั้งหมดแหละถ้าเรามีสติมีปัญญารักษาใจของเราไปเรื่อยเราจะเห็นทุกครั้งที่ใจอยากใจก็ทุกข์ใจไม่อยากใจก็ไม่ทุกข์จะเห็นอย่างนี้นะนี่เป็นธรรมะขั้นต้นเห็นใจอยากใจก็ทุกข์ใจไม่อยากใจก็ไม่ทุกข์ส่วนธรรมะขั้นสูงนะถ้ามีจิตมีใจอยู่ยังไงก็มีทุกข์อยู่เพราะจิตใจเป็นขันธ์ตรงนี้ยังไม่เห็นหรอกถ้าเห็นตรงนี้ก็คือล้างอวิชชาได้แต่วันหนึ่งจะเห็นสำหรับนักปฏิบัติวันนี้ยังไม่เห็นเราเห็นแค่ว่าถ้ามีความอยากถ้ามีความยึดก็มีความทุกข์ถ้าไม่อยากถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เนี่ยอยู่ในโลกนั้นด้วยชีวิตซึ่งไม่มีความอยากหรืออยากน้อยๆอยากน้อยๆก็ทุกข์น้อยๆอยู่แบบไม่มีความอยากก็ไม่ทุกข์นั่นการอยู่ให้เป็นสำคัญนะไหนๆเราก็เกิดมาทั้งทีแล้วกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่ายสัตว์ในโลกนี้ตั้งเยอะตั้งแยะสัตว์มนุษย์มีอยู่ไม่กี่พันล้านเทียบกับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนี่เยอะแยะไปหมดเลยในทะเลก็มีสัตว์เยอะแยะกว่าจะได้เป็นมนุษย์นั้นลำบากเป็นมนุษย์แล้วจะมีร่างกายมีจิตใจปกติบางคนก็ไม่ปกติมาตั้งแต่เกิด
บางคนก็มาพิกลพิการทีหลังอะไรเนี่ยแล้วแต่กรรมตัดรอนในการที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจมีกำลังพอที่จะปฏิบัติได้นะถือว่าเรามีบุญมากแล้วเวลาที่เรามีบุญมากก็คือเรามีกายมีใจที่ปกตินี่แหละนะส่งผลมาถ้าเรามีบุญแล้วล่ะบุญให้ผลมาได้ขันธ์ห้าที่ดีก็มาทำกรรมใหม่ที่ดีไปดีกรรมเก่าบางส่วนก็มาตัดรอนเจ็บไข้ได้ป่วยพิกลพิการถ้าใจยอมรับว่าเราจะต้องเจ็บป่วยไม่ได้นะยังไม่ทันป่วยใจเราป่วยก่อนแล้วอย่างบางคนระวังตัวเต็มที่เลยนะกลัวโควิดนะกลัวจะนอนไม่หลับเลยเครียดไปหมดเลยไอ้อย่างนี้เรียกว่าอยู่ไม่เป็นอยู่ไม่เป็นสุขเครียดถ้าเราระวังป้องกันเต็มที่แล้วนะมันได้แค่ไหนมันก็แค่นั้นแหละกรรมตัดรอนก็เป็นโรคขึ้นมาเราไม่ได้ไปหาเองนะบางคนไม่ออกจากบ้านเลยนะสั่งอาหารมากินให้เด็กขี่มอเตอร์ไซค์เอามาส่งอะไรเงี้ยก็ติดจากให้คนส่งอาหารก็มีเงินทั้งที่กันเต็มที่แล้วบางทีก็ไม่ได้อย่างอยากเนี่ยถ้าเรารู้ทันอย่างนี้นะรู้ทันใจของเราไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าใจมีความอยากใจก็มีความยึดใจมีความยึดใจก็มีความทุกข์ใจไม่อยากใจไม่ยึดใจก็ไม่ทุกข์ดำรงชีวิตไปด้วยสติด้วยปัญญารู้จักคุ้มครองรักษาตัวเองคุ้มครองรักษาคนในบ้านคนในบ้านเราคุ้มครองเขาได้ส่วนหนึ่งถ้าเขาไม่คุ้มครองตัวเองมันก็ช่วยไม่ได้งั้นอะไรที่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นมันไม่ได้เป็นไปตามอยากอย่างเราอยากให้ตัวเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่ได้เลยจะไปอยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยยิ่งไม่ได้ใหญ่ต้องยอมรับสภาพมันได้แค่นี้แหละทำดีที่สุดแล้วมันได้แค่นี้ก็แค่นี้นี่เรียกว่าเราสันโดษแล้วเรายินดีพอใจตามมีตามได้แล้วทำเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้แหละเนี่ยธรรมะเนี้ยช่วยเรามากมักน้อยใช่ไหมสันโดษฝักใฝ่ในความสงบไม่คลุกคลี4ตัวเนี้ยช่วยป้องกันโควิดได้เยอะเลยมากทุรนทุรายอยากทำธุรกิจอยากเปิดประเทศนะเรียกร้องให้เปิดเร็วๆอะไรอย่างนี้หวังว่านักท่องเที่ยวจะมาใครมันจะมาเมืองไทยโควิดระบาดขึ้นไปที่35ของโลกแล้ววันหนึ่งติดใหม่20,000 กว่าตาย100 กว่า200 กว่าอะไรอย่างนี้คิดเลยว่าเปิดแล้วคนมันจะมาอะไรอย่างนี้มันฝันเฟื่องไปหน่อยงั้นอย่างใจที่อยากนะบางทีมันก็อยากแล้วมันทุกข์เปล่าๆบางทีอยากแล้วก็สร้างปัญหาอันอื่นตามมางั้นเราพยายามรักษาใจของเรานะมีสติแล้วถ้าใจเราสงบขึ้นมามีสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาปัญญามันจะเกิดมันจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อันไหนจะทำก่อนอันไหนจะทำหลังเนี่ยถ้าจิตมีปัญญานะมันแยกแยะออกมาได้ช่วยตัวเองได้เยอะเลยอย่างตอนนี้สิ่งที่ต้องทำนะในการที่จะอยู่ให้เป็นนะนอกจากเรื่องทางธรรมะนะมีสติรักษาจิตนะก็คือรู้จักป้องกันตัวเองรู้จักระวังป้องกันตัวเองดีที่สุดแล้วทำมาหากินนะเท่าที่ทำได้ไม่สะดวกไม่สบายอย่างเก่าแต่แค่พออยู่พอกินแค่นี้ก็ดีถมเทไปแล้วค่อยเอาไปรวยทีหลังนะตอนบ้านเมืองมันเรียบร้อยแล้วค่อยไปหาทางให้รวยทีหลังตอนนี้เอาให้อยู่ให้ได้ก่อน
ทางใจก็มีสติรักษาจิตไปเราอยู่เป็นแล้วอีกงานหนึ่งก็คือต้องตายให้เป็นนะอยู่เป็นอย่างเดียวยังไม่พอต้องตายให้เป็นด้วยเวลาจะตายเนี่ยสิ่งที่จะพาเราไปเกิดนะคือบุญกับบาปของเรานั่นแหละจะพาเราไปกุศลหรืออกุศลนั่นแหละจะพาเราไปกุศลอกุศลบุญบาปอะไรมันก็สิ่งที่เราทำขึ้นมาเองเท่านั้นแหละงั้นเราเป็นไปตามกรรมงั้นถ้าเราปัจจุบันเรามีกรรมดีเนี่ยเราไม่เบียดเบียนใครนะมีสติรักษาตัวเองไปรักษาจิตใจไปอะไรนะเรียกว่าเราทำกรรมดีอยู่ถ้าทำกรรมดีจนคุ้นเคยกับการมีสติมีศีลมีสมาธิหรือมีทานช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเท่าที่ทำได้ใจคุ้นเคยกับสิ่งที่ดีๆเวลาตายให้เป็นก็แล้วกันเรียกว่าเรามีทรัพยากรที่ดีแล้วคือมีบุญทั้งหลายที่เราทำมานั่นคือทรัพยากรที่ดีนะเวลาจะตายให้เป็นคือนึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เราทำนี่แหละนึกถึงความดีที่เราทำนะอาจจะเคยทำทานเคยรักษาศีลเคยปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยนึกถึงสิ่งเหล่านี้ไว้เคยโกรธแค้นคนแล้วเราก็สามารถให้อภัยได้การให้อภัยเนี่ยนำความร่มเย็นมาให้นะในโลกนี้ถ้าไม่รู้จักให้อภัยก็ร้อนเบียดเบียนกันถ้าเรารู้จักให้อภัยนะคนแรกที่ได้ประโยชน์ได้ความร่มเย็นคือตัวเราเองอย่างเราไม่คิดเป็นพิษเป็นภัยอะไรกับคนอื่นนะใครเขาว่าเราก็แค่นั้นแหละจบใจเราไม่ต่อเรื่องสร้างความเร่าร้อนขึ้นมาเราได้ประโยชน์เป็นคนแรกคนอื่นนั้นได้ตามมาทีหลังเวลาเราจะตายนึกถึงความดีที่เราทำไว้อันนี้สำหรับคนทั่วๆไปนะสำหรับนักปฏิบัติเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะต่อสู้อย่างเข้มแข็งแล้วเวลาจะตายขณะจิตสุดท้ายนั่นแหละมันจะดีหรือมันจะเลวหรือมันจะไม่มีจุติจิตไม่มีจิตที่ตายถ้าภาวนาสุดขีดมันจะไม่มีจิตที่ตายนะนิพพานไปเลยถ้ามีจิตที่ตายเมื่อไหร่ก็มีจิตที่เกิดเมื่อนั้นแหละนี่เราเวลาป่วยหนักโคม่าแล้วสังเกตจิตใจไปร่างกายมันเจ็บปวดจิตใจมันทุรนทุรายร่างกายเจ็บปวดห้ามมันไม่ได้แต่จิตใจทุรนทุรายเนี่ยมีสติรู้เข้าไปรู้ทันจิตใจมันจะสงบพอจิตใจมันสงบเนี่ยนะจะพบความประหลาดอย่างหนึ่งความเจ็บปวดในร่างกายก็จะลดลงด้วยร่างกายเราที่เจ็บป่วยมากๆนะปวดมากๆเจ็บมากๆนะร้องโอยโอยโอยอะไรเนี่ยนะพอจิตมีสติมีสมาธิขึ้นมานะความเจ็บปวดลดลงไปเยอะเลยนะอันนี้หลวงพ่อทดลองมาด้วยตัวเองแล้วผ่านมาแล้วอันนี้เคยเห็นมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องหลอกอย่างสมัยหลวงพ่อยังไม่ได้บวชนะมีเพื่อนผู้หญิงนะบางคนเวลามีรอบเดือนนะปวดท้องมากเลยทรมานแทบจะดิ้นเลยต้องกินยาต้องอะไรหลวงพ่อก็สังเกตมันเจ็บป่วยทางไหนบ้างเจ็บป่วยทางร่างกายบวกด้วยเจ็บป่วยทางใจเข้าไปด้วยใจมันไปขยายความเจ็บปวดทางร่างกายขึ้นหลวงพ่อก็สอนเขาให้ดูจิตดูใจตัวเองเวลาร่างกายเจ็บใจมันไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบแล้วใจมันเป็นกลางขึ้นมาเขาก็ย้อนไปดูความเจ็บปวดในร่างกายนะเพราะว่ามันหายไปเยอะเลยหายไปเยอะเพราะงั้นจริงๆที่ร่างกายเจ็บนะเรารู้สึกเจ็บมากนะเพราะจิตเราไปขยายความเจ็บป่วยทางร่างกายให้มากกว่าความเป็นจริง
นี่คนไหนปวดประจำเดือนมากๆลองดูนะเวลาปวดนะสังเกตใจที่ทุรนทุรายไปเลยใจไม่ชอบความเจ็บปวดเนี่ยรู้ทันใจที่ไม่ชอบเข้าไปเลยให้ใจเป็นกลางมันจะเหลือแต่ความเจ็บปวดทางร่างกายแท้ๆซึ่งไม่มากนักพอทนได้หลวงพ่อก็เคยไปผ่าตัดนะผ่าตัดตอนให้คีโมนะเป็นฝีเป็นฝีที่ทวารหนักนะเป็นจุดที่เส้นประสาทเยอะมันต้องเจ็บมากนะให้คีโมเราก็แย่อยู่แล้วยังเป็นฝีขึ้นมาอีกเพราะร่างกายเนี่ยมันไม่มีภูมิต้านทานไม่มีภูมิคุ้มกันมันติดเชื้อได้ง่ายไปผ่าทวารหนักนะผ่าแล้วหมอก็บอกว่าคืนนี้ต้องปวดหน่อยนะหลวงพ่อแต่ว่าหลวงพ่อไม่ต้องกลัวนะหมอน่ารักจริงบอกหลวงพ่อไม่ต้องกลัวนะผมให้มอร์ฟีนไปแล้วนะเดี๋ยวให้พยาบาลฉีดให้นะตอนกลางคืนนะจะปวดมากนะให้พยาบาลฉีดให้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องนะเมื่อไหร่มันจะปวดวะนะแค่รู้สึกนิดๆเองอะรู้สึกพยาบาลเขาเวียนมาถามนะหลวงพ่อจะเอามอร์ฟีนหรือยังไปเรื่อยๆสุดท้ายไม่ต้องให้หรอกมอร์ฟีนแต่หลวงพ่อสงสารพยาบาลนะต้องเวียนมาถามเรื่อยๆหลวงพ่อเลยงั้นขอพาราเม็ดหนึ่งก็แล้วกันนะพยาบาลได้ให้พารา1 เม็ดแล้วสบายใจแล้วเรากินแล้วเขาสบายใจกินให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าจิตเรามีสตินะแล้วจิตมันตั้งมั่นจริงๆนะไม่ไปปรุงแต่งความเจ็บปวดให้มากขึ้นนะความเจ็บปวดทางร่างกายจริงมันพอทนได้พอทนไหวแต่คงไม่ทนขนาดกวนอูนะผ่าตัดลูกธนูที่หัวไหล่นะแล้วก็ขูดถึงกระดูกอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ยาชาไม่ต้องใช้ยาสลบนั่นเขากำลังภายในเยอะหลวงพ่อคงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกหลวงปู่แหวนท่านก็เคยเป็นฝีนะแล้วสมัยนั้นเป็นสงครามโลกด้วยยาอะไรไม่มีสักอย่างเลยได้ทหารเสนารักษ์มาคนหนึ่งมีมีดมาเล่มหนึ่งมาผ่าให้ท่านเขาบอกเขาไม่มียาสลบให้ท่านนะท่านบอกเอาเถอะผ่าเถอะแล้วท่านก็ทำสมาธิเขาก็ผ่าจนเสร็จนะท่านก็เงียบอยู่งั้นนะพอผ่าเสร็จก็บอกท่านบอกเสร็จแล้วครับท่านก็ถอนจิตออกจากสมาธิหมอก็ถามไม่ใช่หมอนะทหารเสนารักษ์ถามว่าหลวงปู่เป็นไงบ้างเขาบอกก็เจ็บอยู่คราวหน้าให้มือเบากว่านี้หน่อยก็แล้วกันเจ็บนะแต่ไม่ถึงโอ้ยโวยวายทุรนทุรายอะไรเพราะกายมันส่วนหนึ่งจิตมันส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกตัวเองเรื่อยๆนะฝึกสติฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแยกธาตุแยกขันธ์ไปแล้วเวลาเราจะตายนะมันจะไม่เจ็บมากหรอกครูบาอาจารย์ชอบเล่านะเวลาพระอรหันต์ท่านจะนิพพานเนี่ยเมื่อจะนิพพานไปอย่างสงบเงียบไปเฉยๆเลยดับไปเฉยๆไม่ค่อยดิ้นทุรนทุรายโอดครวญอะไรเงี้ยนะท่านบอกสงบไปเฉยๆดังนั้นจิตฝึกมาอย่างดีเต็มที่นี่พวกเราถ้าเกิดเจ็บหนักใกล้จะตายจริงๆนะเป็นโควิดเนี่ยหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยลมหายใจลำบากนะเราก็เห็นร่างกายเนี่ยมันพยายามต่อสู้มันเป็นอัตโนมัตินะร่างกายมันจะพยายามหายใจจะยกไหล่นะช่วยตัวเองหายใจแล้วจะดิ้นรนทุรนทุรายนี่คนไม่ได้ฝึกถ้าคนที่ฝึกมันก็เห็นว่าร่างกายมันทุกข์ใจมันเป็นคนรู้มันก็จะดูไปเรื่อยๆดูสิลมหายใจจะขาดตรงไหนจะเลิกหายใจตรงไหนตอนที่เลิกหายใจก็ยังไม่ตายทีเดียวจิตยังทำงานอยู่ร่างกายมันไม่ได้ตายปุ๊บเลยยังอีกช่วงหนึ่งทั้งที่ไม่ได้หายใจอะไรเงี้ย
ถ้ามีสติระลึกไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าตายเป็นตายให้เป็นอยู่ก็อยู่ให้เป็นตายก็ตายให้เป็นอยู่แบบยังไงถึงจะเรียกว่าอยู่เป็นอยู่แบบเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตไม่มีอะไรที่เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกโลกนี้ไม่เป็นไปตามใจปรารถนาอย่างเราอยากให้โควิดหมดไปนะถึงเวลามันก็หมดยังไม่ถึงเวลามันก็ไม่หมดมันก็แค่นั้นแหละก็อยู่ไปอย่างระมัดระวังมีสติรักษาจิตใจไม่บ้าซะก่อนรักษาร่างกายให้ดีที่สุดนั่นเรียกอยู่เป็นเวลาจะตาย ก็ตายเป็นมีสติมีสมาธิมีปัญญาดูไปเรื่อยๆเห็นสติรู้ร่างกายมันทรมานนะจิตมันตั้งมั่นเป็นคนรู้ดูลงไปร่างกายที่เจ็บปวดนั้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นสมบัติของโลกที่เรากำลังจะคืนให้โลกแล้วจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเราสั่งอะไรมันไม่ได้สักอย่างเลยแต่ทำได้แค่รู้ทันมันไปมันยินดีในภาวะอย่างนี้มันยินร้ายในภาวะอย่างนี้ก็รู้ไปนี่สุดก็รู้ทุกอย่างด้วยความเป็นกลางนะถ้าตายไปก็ไปสุคติจิตเป็นบุญเป็นกุศลที่จริงมีสติอย่างเดียวนะก็ไปสุคติแล้วเพราะจิตที่มีสตินะเป็นจิตที่เป็นกุศลงั้นถ้าเราสามารถรักษาสติของเราไว้เรื่อยๆนะเจ็บป่วยหนักใกล้จะตายแล้วนะก็มีสติระลึกลงไปนะพอระลึกลงไปเนี่ยนะร่างกายกระบวนการเวลามันจะตายร่างกายมันจะดับไปก่อนนะจิตมันยังทำงานได้อีกนิดนึงนะร่างกายมันหายไปแล้วเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆตัวเนี้ยถ้าสติเราอัตโนมัตินะมันเกิดนิมิตไม่ดีขึ้นมานะสติระลึกรู้นิมิตที่ไม่ดีดับทันทีเลยนะมันจะเกิดนิมิตที่ดีขึ้นมาแทนเราก็ไปสุคติเลยถ้าเราฝึกมามากพอมันก็ไม่มีนิมิตอะไรนะไม่มีเครื่องหมายว่าจะไปที่ไหนต่อก็ดับเหมือนไฟที่หมดเชื้อแล้วดับลงไปเท่านั้นแหละนะไม่ใช่มีสะเก็ดไฟปลิวไปตกที่อื่นเกิดไฟขึ้นมาอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยถ้าจิตยังไม่หมดเชื้อยังมีสะเก็ดไฟนะตอนตายเหมือนมีสะเก็ดไฟกระเด็นไปเกิดไฟในภพใหม่ขึ้นมาเกิดจิตในภพใหม่ขึ้นมาก็เกิดทุกข์ในภพใหม่ขึ้นมาอีกงั้นพยายามฝึกตัวเองนะอยู่ก็อยู่ให้มันสบายอย่าอยู่ให้มันทุกข์อย่าอยู่ให้มันเครียดไม่มีเหตุผลที่จริงแล้วความทุกข์ทางใจนะที่หลวงพ่อเห็นนะมันมาจากความคิดทั้งนั้นแหละความทุกข์ทางใจมาจากความคิดทั้งนั้นแหละยกเว้นในขั้นสุดท้ายนะขั้นสุดท้ายตัวจิตตัวใจนะคือตัวทุกข์แต่ถ้ายังไม่ถึงจุดสุดท้ายนะเราก็จะเห็นเลยว่ามันทุกข์เพราะคิดนั่นแหละคิดเรื่องนี้ก็ทุกข์คิดเรื่องนี้เสียใจคิดเรื่องนี้น้อยใจคิดเรื่องนี้โกรธคิดเรื่องนี้โลภอะไรนะตามหลังความคิดมาทั้งนั้นนะความคิดถึงชื่อว่าเป็นมารเรียกว่าอาภีสังขารมารมีกิเลสอยู่เบื้องหลังมีกิเลสมารอาภีสังขารมารก็ทำงานได้ขันธมารขันนี่ก็กลายเป็นเครื่องมือของมารไม่ใช่เครื่องมือของพระทำงานไปสนองกิเลสมันเป็นขันธมารไปค่อยๆดูค่อยๆฝึกนะสังเกตจิตใจเราครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยเจอท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านสอนบอกว่าคิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นจะเย็นสบายคิดดีก็ใจเย็นเวลาเราคิดอะไรทางบวกอ่ะจิตใจมันร่มเย็นถ้าคิดไปทางลบนะจิตใจก็เร่าร้อนมันอยู่ที่ความคิดเรานะคิดไม่เป็นจะเย็นสบายก็คือพระนิพพานเป็นความเย็นความดับ
หมดความร้อนนะคิดไม่เป็นคิดยังไงคิดไม่เป็นคิดแล้วไม่เป็นตัวเป็นตนนะไม่คิดแล้วก็มีตัวกูของกูอะไรขึ้นมาคิดไม่เป็นหมายถึงว่าคิดไม่เป็นตัวเป็นตนไม่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาสักแต่ว่าความคิดสักแต่ว่าเห็นขันธ์มันทำงานไปเนี่ยคิดไม่เป็นแล้วเย็นสบายไม่ได้แปลว่าไม่คิดนะไม่ใช่แปลว่าไม่คิดจิตมีหน้าที่คิดยังไงมันก็คิดแต่คิดแล้วมันไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันก็สบายเย็นสบายคิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นก็เย็นสบายเนี่ยเพราะฉะนั้นความคิดเราเนี่ยตัวร้ายที่สุดเลยนะโดยเฉพาะเวลาอยู่คนเดียวคนโบราณท่านสอนดีนะท่านสอนบอกว่าอยู่ท่ามกลางอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรให้ระวังวาจาก็ต้องระวังเราคอยรู้เท่าทันความคิดของตัวเองไว้อย่างมันจะคิดท้อแท้คิดโมโหนะมีโควิดระบาดแล้วโมโหนะคิดในทางไม่ดีตลอดเนี่ยถามว่าโควิดมันจะหายไปจากโลกไหมมันไม่หายหรอกนะมันโง่เปล่าๆมันทุกข์เปล่าๆแล้วงั้นเราก็ระมัดระวังเวลาคิดไม่คิดไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาคิดไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยความมีสติด้วยความมีสมาธิเนี่ยฝึกใจอย่างนี้อยู่เป็นถ้าตายก็เป็นค่อยๆฝึกไปวันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะยากไปไหมคงไม่ยากนะอยู่ก็อยู่ให้เป็นนะตายก็ตายให้เป็นชีวิตเนี่ยไม่ขาดทุนพระพุทธเจ้าท่านสอนนะบอกว่ามีชีวิตเพียงราตรีเดียวนะผู้มีสติอยู่มีชีวิตเพียงราตรีเดียวก็พึงชมแล้วคนอายุ100 ปีไม่น่าชมนะคืนเดียวที่มีสติน่าชมกว่างั้นเราอยู่ด้วยความมีสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาของเรานี่แหละดีที่สุดแล้วถ้าฝึกอย่างนี้มากๆนะเวลาตายมันตายดีเองแหละอัตโนมัติรีบฝึกนะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่อย่างโควิดมีคนตาย100 คน200 คนทุกวันนะในเมืองไทยนะน่าตกใจไหม ควรระวังแต่ไม่น่าตกใจหรอกอย่างคนรุ่นหลวงพ่อนะเกิดปีละล้านนะถ้าหารออกมานะมันควรจะตายวันละเท่าไหร่ตายวันหนึ่งไม่ใช่น้อยนะถ้าเกิดปีละล้านเนี่ยตายธรรมชาตินี่แหละวันหนึ่งก็เยอะแยะแหละแต่ว่ามีตายเพราะโควิดเพิ่มขึ้นมา100-200 คนอะไรยังไงมันก็ต้องตายเพราะว่ามันเกิดมานานแล้วมันก็ต้องตายไปเรื่องธรรมชาติส่งกันบ้านไม่ได้ยินยังไม่ได้พูดหมายเลข 1ครับภาวนาในรูปแบบทุกวันวันทำงานเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงวันหยุดจะเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิอย่างน้อย3 ชั่วโมงขึ้นไประหว่างวันภาวนาโดยใช้กายเป็นวิหารธรรมจิตมีความฟุ้งซ่านและโทสะอยู่บ่อยครั้งจิตจะคอยภาคบ่อยๆว่าเวลาเป็นของมีค่าต้องได้ดีทางธรรมให้ได้ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะเพื่อความเจริญในธรรมค่ะจิตใจนะเราภาวนาขยันหมั่นเพียรก็ดีแล้วละแต่เราภาวนาเรานั่งสมาธิเราเดินจงกรมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือสติสมาธิอะไรพวกนี้นะ สติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจสมาธิก็คือความตั้งมั่นของจิตจิตถึงฐานจริงๆ
ลองหายใจด้วยความรู้สึกตัวสิลืมตาขึ้นมาอย่าแต่งจิตอันนี้คือการแต่งจิตนะลืมตาขึ้นมาแล้วหายใจปกติด้วยหายใจด้วยจิตปกติรู้สึกไหมตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ทำตะเกียบเราไม่ได้ปฏิบัติอะไรนักหนาได้แต่สมถะนะจิตเราไม่ตั้งมั่นไม่เข้าฐานถ้าจิตเราตั้งมั่นเข้าฐานมันจะเห็นทุกข์นะจะเห็นนะกายมันทุกข์ใจมันทุกข์กายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เราเนี่ยเดินปัญญาต่อได้งั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือที่เราภาวนาอยู่นะจิตเราตั้งมั่นจริงหรือเปล่าที่จิตสงบสว่างว่างออกไปข้างนอกอันนั้นเป็นจิตที่จะไปพรหมโลกนะขณะที่จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวโอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองมาดูความจริงของกายของใจนะเป็นเส้นทางไปพระนิพพานนะงั้นสังเกตตัวนี้ดูเนี่ยพอจิตมันเข้าบ้านแล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอย่างนี้ปีติมันก็เกิดใช่ไหมเห็นไหมปีติไม่ใช่เราปีติมันเกิดได้เองต้องอย่างนี้นะอย่างตะกี้ใช้ไม่ได้ตะกี้ปีติมันครอบงำปีติมันย้อมใจเราอย่างนี้เราก็เห็นว่าปีติอยู่ส่วนหนึ่งจิตเป็นคนรู้อยู่ส่วนหนึ่งต่างคนต่างอยู่ปีติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะนี่เห็นสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใจมันตั้งมั่นอย่างนี้นะดีอย่างนี้ใช้ได้เบอร์2หมายเลข2ภาวนาโดยดูร่างกายที่หายใจและใจที่หลงคิดสลับเดินจงกรมบ้างวันละ40 นาทีรู้สึกยังไม่ค่อยพัฒนาที่ภาวนายังอยู่ในทางหรือไม่มีสิ่งใดต้องปรับปรุงขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะเพื่อพัฒนาการภาวนาให้เจริญยิ่งขึ้นไปค่ะภาวนาที่ปฏิบัติมีสติมีสมาธิลงมือปฏิบัติอะไรนั้นก็ดีทั้งสิ้นแหละนะค่อยๆสะสมไปแต่ว่าเราอย่าโลภภาวนาถือว่าเราปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าไม่ได้หวังผลว่าจะต้องได้อันนั้นจะต้องได้อันนี้จะต้องได้เมื่อนั้นเมื่อนี้ภาวนาแบบไม่หวังผลถึงเวลาสงบถึงเวลาควรสงบก็ทำความสงบถึงเวลาควรเจริญปัญญานะดูความจริงของกายของใจก็เจริญปัญญาไปไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรเมื่อไหร่ถ้าเดินสมาธิเข้ามาตรงจุดนี้เนี่ยนะก็จะเห็นข้างในนี้มันมีความกระเพื่อมไหวมีความเคลื่อนไปเคลื่อนมานะใจเราเป็นแค่คนดูเห็นภายในนะมันเคลื่อนอยู่เราไม่ถลำจมลงไปในสิ่งที่อยู่ภายในนะเราเป็นคนดูอยู่เห็นสิ่งนะข้างในมันเคลื่อนเห็นจิตมันขยับอะไรเงี้ยคอยรู้ไปเรื่อยๆแล้วถึงเวลาเราก็พักผ่อนไหว้พระสวดมนต์หายใจเข้าพุทหายใจออกโทไม่เดินปัญญาถ้าเดินปัญญารวดไปเลยไม่นานจะฟุ้งซ่านการเจริญปัญญานั้นถ้าไม่มีสมาธิหนุนหลังมันจะไม่ใช่การเจริญปัญญาแต่มันจะเป็นความฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นเวลาที่จิตมันเดินปัญญานะในช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นในใจมันเริ่มฟุ้งแล้วเราก็วางการเจริญปัญญากลับมาทำความสงบจิตใจมันสงบพอสมควรแล้วเราก็เข้าไปเจริญปัญญาใหม่อย่างของคุณเนี่ยมันเข้าไปเจริญในสมาธิอยู่นะทำใจสงบเข้ามาแล้วก็เห็นสภาวะบางอย่างผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปหรือบางทีก็เห็นจิตมันเคลื่อนออกไปนะรู้เท่าทันไปก็ได้ปัญญาแต่ถ้าทำอย่างนี้รวดไปเลยใจจะฟุ้งซ่านเพราะว่าสมาธิมันจะไม่พอนั้นต้องแบ่งเวลาทำสมถะด้วยเบอร์3หมายเลข3เดี๋ยวก่อนเบอร์2สังเกตไหมพอเราถอยออกจากสมาธิเนี่ยมันมีความมัวอยู่
เพราะฉะนั้นในสมาธิที่เราทำเนี่ยนะยังไม่สะอาดจริงนะมีโมหะแทรกมีการน้อมใจให้ซึมลงไปด้วยนั้นตอนออกมาแล้วยังติดความซึมออกมาอีกนะเพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิข้างในเนี่ยเพิ่มความรู้สึกตัวขึ้นนิดหนึ่งนะถ้าสติมันอ่อนไปแล้วโมหะมันจะแทรกเข้ามาเบอร์ 3หมายเลข 3สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างละครึ่งชั่วโมงทุกวันติดต่อกันมา10 เดือนใช้กายและพุทโธเป็นวิหารธรรมระหว่างวันเห็นการทำงานของจิตมากขึ้นและเร็วขึ้นเห็นจิตอิจฉาและบางครั้งเห็นความใจร้อนซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็หายไปไม่แน่ใจว่าทำสมาธิถูกไหมขอกันบ้านเพื่อพัฒนาสมาธิให้ถูกต้องมากขึ้นค่ะที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะต่อไปเราก็ดูขันแต่ละขันนะมันโคละอันกันร่างกายไม่ใช่จิตนะความสุขความทุกข์ไม่ใช่ร่างกายความสุขความทุกข์ไม่ใช่จิตกิเลสทั้งหลายก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่แยกออกไปถูกรู้ถูกดูเนี่ยพยายามแยกขันไปเรื่อยเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเจริญปัญญามีสมาธิแล้วนะก็เดินปัญญาถ้ามีสมาธิแล้วก็เฉยๆอยู่ก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ที่ฝึกใช้ได้นะแต่พยายามแยกขันไปเรื่อยอย่าไปทำใจนิ่งๆว่างๆนิ่งๆไปเรื่อยๆนะอย่างนั้นไม่ดีเสียเวลาที่จะเดินทางไปมรรคผลนิพพานไปหามรรคผลไกลเพราะฉะนั้นเวลาที่จิตมันมีกำลังขึ้นมาเนี่ยดูลงไปเลยร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูความสุขความทุกข์ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่จิตใจเป็นของถูกรู้ถูกดูกิเลสไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความสุขความทุกข์ไม่ใช่จิตใจเป็นของถูกรู้ถูกดูพยายามแยกขันไปเรื่อยๆแล้วดูขันแต่ละขันเขาทำงานไปฝึกเรื่อยๆไปนะถึงเวลาก็ทำความสงบอีกทำความสงบพอสมควรแล้วก็ออกมาในทางปัญญามาพิจารณาธาตุขันธ์ลงไปให้เห็นไตรลักษณ์เบอร์ 4หมายเลข 4ปฏิบัติในรูปแบบโดยการเดินจงกรมเป็นหลักเวลาไม่มีแรงจะเปิดเสียงหลวงพ่อพร้อมกับเดินจงกรมจะรู้สึกมีกำลังมากขึ้นเห็นความคิดดับไปได้บ่อยขึ้นแต่ไม่ได้เห็นทุกครั้งมักเห็นได้ตอนทำในรูปแบบในชีวิตประจำวันจะอยู่กับลมหายใจขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะที่ปฏิบัตินั้นก็ก้าวหน้านะก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแหละก้าวเร็วมากเดี๋ยวหกล้มค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกไปอย่างถ้าเราอยากขึ้นเมื่อไหร่ล้มเลยอยากเร็วๆเดินจงกรมก็มีสติไปนะมีใจตั้งมั่นเป็นคนดูไปนั่งสมาธิก็มีสติมีสมาธิไปนะใจตั้งมั่นเป็นคนดูไปค่อยๆฝึกนะในทุกๆสภาวะอะไรเกิดขึ้นสติรู้ทันแล้วจิตก็เป็นแค่คนดูตั้งมั่นเห็นทุกอย่างเหมือนเรานั่งดูหนังนะดูไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นกระทั่งตัวจิตเองอ่ะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเอาเข้าจริงไม่มีอะไรคงที่สักตัวเดียวเลยจะเป็นกายเป็นเวทนาเป็นจิตหรือเป็นตัวผู้รู้ก็ตามล้วนแต่ไม่คงที่เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้ที่ฝึกอยู่ดีฝึกไปอีกคนต่อไปหมายเลข 5ครั้งสุดท้ายหลวงพ่อให้ไปพิจารณากายต่อแล้วจะเห็นจิตชัดขึ้นได้ไปทำตามวันละ1 ชั่วโมงรู้สึกได้ว่าเห็นจิตชัดขึ้นช่วงที่ผ่านมาได้เพิ่มการพิจารณากระดูกเวลาเดินจงกรมบางครั้งจะเห็นร่างกายเป็นโครงกระดูกช่วงนี้ใช้ความคิดเรื่องงานเยอะเห็นความฟุ้งซ่านและเกิดโทสะบ่อยๆ
พยายามทำงานที่เคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มความรู้สึกตัวระหว่างวันรู้สึกว่าความฟุ้งซ่านลดลงขอหลวงพ่อชี้แนะเพื่อนำไปปฏิบัติต่อด้วยค่ะอย่างที่หลวงพ่อบอกตะเกียนะช่วงนี้เป็นช่วงยากลำบากหน้าที่การงานอะไรเนี่ยนะก็ต้องคิดแหละห้ามมันไม่ได้หรอกแต่ก็มีเวลาที่เราจะรักษาจิตใจของเราไว้ด้วยทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะในภาวะที่บ้านเมืองมันวุ่นวายอย่างนี้เราจะเห็นนะว่าโลกข้างนอกนะมันห่างออกไปภาวนาแล้วรู้สึกไหมโลกมันห่างออกไปโลกมันทุกข์นะแต่มันอยู่ห่างๆมันทุกข์อยู่ห่างๆถ้าใจเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาใจเราก็เข้าไปคลุกกับโลกใจเราก็ทุกข์ไปด้วยตัวที่เชื่อมโลกเข้ากับใจเราก็ตัวความคิดนี่แหละเป็นตัวเชื่อมนี่เราพยายามฝึกตัวเองไปเรื่อยๆอย่าแต่งจิตอย่างนั้นทำจิตอย่างนั้นพอออกมาแล้วจะขี้โมโหยิ่งกว่าเก่านะเพราะงั้นถ้านั่งสมาธิแล้วดึงจิตเอาไว้อย่างเงี้ยนะพอออกมาเนี่ยร้ายเลยไอ้ขี้โมโหเวลาทำสมาธิเนี่ยทำด้วยใจปกติสงบมันสงบของมันเองเราไม่ได้ไปแกล้งทำให้สงบถ้าเราจงใจไปดึงให้จิตสงบนะพอคลายออกมาเนี่ยร้ายเลยงั้นเราทำกรรมฐานของเราไปนี่แหละสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่ทำสม่ำเสมอแล้วมันสงบเองแล้วต่อไปพอมันชำนาญเราคิดถึงความสงบจิตก็สงบเลยนั่นเรียกว่าเรามีวสีแล้วแต่ตอนที่เราหัดใหม่ๆเนี่ยอย่าไปบังคับจิตให้สงบถ้าบังคับแล้วมันจะอึดอัดแล้วบางทีบังคับได้นะนิ่งๆนะแต่ออกมาแล้วร้ายเพราะเราไปติดความสงบภายในถอยจิตออกมารู้สึกตัวสบายๆไปตรงนี้ก็แต่งขึ้นแล้วรู้สึกไหมไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะอย่าไปแต่งเลยเหนื่อยจิตเป็นไงรู้ว่าเป็นงั้นเดี๋ยวสมาธิมันก็มาเองนะเพราะมันไม่ฟุ้งซ่านมันก็สงบนะแต่ถ้าเราจงใจให้สงบเราไปแต่งบังคับจิตไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะจะเหนื่อยมันจะเครียดแล้วพอออกมาแล้วจะขี้โมโหลองหายใจสิหายใจเล่นๆเห็นร่างกายหายใจใจอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้แกล้งแต่งจิตให้ซึมละอย่าแกล้งแต่งจิตให้ซึมเอาใหม่สงสัยรู้ว่าสงสัยหายใจไปใหม่หายใจด้วยจิตปกติหายใจด้วยจิตปกตินะปกติไม่ใช่จิตที่แกล้งซึมเนี่ยหายใจด้วยจิตอย่างนี้นะแล้วเวลาสงบเนี่ยมันรวมลงไปเองตัวนี้หลงไปคิดเราก็รู้ว่าหลงไปคิดเนี่ยฝึกอย่างนี้นะหายใจไปด้วยจิตปกตินี่แหละแล้วพอจิตมันทำงานคือมันหลงไปคิดเรารู้ว่าหลงไปคิดแค่นี้พอละแล้วฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเองจิตจะมีกำลังขึ้นมาสมาธิไม่ได้แค่สงบไปเฉยๆนะจิตมันรู้ตื่นเบิกบานสงบสว่างขึ้นมาด้วยมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมานั่นเราไม่ไปแต่งจิตให้ซึมเบอร์ 6หมายเลข 6ทำในรูปแบบโดยการนั่งสมาธิ30 นาทีทุกวันมา2 ปีก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแต่ช่วง 2-3 เดือนนี้ฟุ้งซ่านเยอะและถูกอารมณ์ครอบงำง่ายรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างบางทีหลงยาวไปเลยขอคำชี้แนะจากหลวงพ่อด้วยค่ะเรายุ่งกับโลกเท่าที่จำเป็นนะข่าวอะไรเนี่ยถ้าไม่เป็นทางการไม่จำเป็นเลยอย่าไปยุ่งกับมันยิ่งไอ้พวกที่เขาคอมเมนต์อะไรต่ออะไรอย่าไปฟังแล้วจิตเราเสีย
เราดูสิ่งที่มันเป็นข่าวจริงๆไม่ใช่เรื่องแต่งเรื่องอะไรเงี้ยพวกนี้ทำบั่นทอนจิตใจของเราให้วุ่นวายให้หมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีความสุขไม่มีความสงบเราคิดดูขณะนี้ที่เรานั่งอยู่ขณะนี้เห็นไหมไม่มีใครมาทำอะไรเราซะหน่อยแต่ถ้าเราไปคิดไม่ดีอะไรเงี้ยคล้ายๆคนอื่นมาทำร้ายเราละข่าวอันนี้มาทำร้ายเราข่าวนี้มาทำร้ายเราแล้วเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะร่างกายเรานั่งอยู่นี่ไม่เห็นมันจะถูกใครทำร้ายร่างกายหายใจอยู่นี่นะก็ไม่มีใครมาทำร้ายจิตใจก็ไม่เห็นจะต้องทุกข์ร้อนอะไรมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะก็มีความสุขอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าเราไปเสพข่าวมากๆใจเราเศร้าหมองถ้าเสพข่าว3 เดือนก็เศร้าหมอง3 เดือนแหละนะงั้นเสพเท่าที่จำเป็นดูข่าวเท่าที่จำเป็นข่าวลือข่าวอะไรก็อย่าไปสนใจมันเอาข่าวที่เป็นทางการจริงๆที่ภาวนาอยู่ใช้ได้นะภาวนาอยู่ดีนะขันธ์มันแยกได้ชัดเจนดีเราอย่าไปยุ่งกับโลกเราคอยดูของเราไปฉวยโอกาสตอนนี้ยุ่งกับคนอื่นน้อยๆดูตัวเองเยอะๆเบอร์ 7หมายเลข 7ปฏิบัติในรูปแบบได้สบายขึ้นจนรู้สึกว่าอาจย่อหย่อนไปกังวลว่าการภาวนากำลังถดถอยมีช่วงเจริญขึ้นแบบสั้นๆและเสื่อมลงแบบนานๆประเมินตัวเองว่ายังมีความหลงโลกและฟุ้งซ่านอยู่ไม่รู้ว่าจิตถึงฐานคือตอนไหนและปฏิบัติในรูปแบบส่วนใหญ่เป็นมิจฉาสมาธิรู้สึกถึงจิตที่มีน้ำหนักนิดๆบางทีความรู้สึกตัวหายไปเป็นช่วงๆมีน้อยมากที่รู้สึกว่าปฏิบัติได้ดีจนจิตโปร่งโล่งเบาหรือเข้าใจธรรมะได้มากขึ้นกราบขอคำชี้แนะค่ะบางทีที่เราภาวนานะสติเราอ่อนไปสติอ่อนเนี่ยสมาธิมันจะล้ำถ้าสมาธิล้ำหน้ามันจะซึมเสื่องไปทีก็เหมือนกับฝันไปเลยนะเพิ่มความรู้สึกตัวขึ้นเพิ่มความรู้สึกตัวนะรู้สึกตัวให้แรงขึ้นนิดหน่อยไม่แรงขึ้นเยอะนะแรงขึ้นเยอะจะแน่นคล้ายๆกำลังงัวเงียอยู่นะให้ใจแรงๆเงี้ยคล้ายๆเราปลุกความรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาภาวนาแล้วมันเริ่มเสื่องซึมเราก็ปลุกความรู้สึกตัวอย่างเงี้ยถอนใจสักทีหายใจความรู้สึกมันชัดขึ้นการภาวนามันจะราบรื่นขึ้นไม่งั้นโมหะมันจะแทรกแต่มันจะซึมออกจากสมาธิมันก็ฟุ้งซ่านต่อตอนที่นั่งสมาธิอยู่เสื่องซึมเบลอไปนั่นก็มีโมหะตอนออกมาข้างนอกฟุ้งซ่านก็เป็นโมหะอีกชนิดหนึ่งเป็นพวกโมหะด้วยกันหมดเลยเพิ่มสติขึ้นมามีสติจะขยับขยื่นเคลื่อนไหวจะอะไรนะคอยรู้สึกไปเห็นร่างกายเคลื่อนไหวไปใจรู้สึกเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจรู้สึกไปทำงานบ้านไปร่างกายเคลื่อนไหวใจรู้สึกไปอะไรอย่างนี้ค่อยๆทำอย่างนี้นะสมาธิมันจะดีขึ้นสติมันจะดีขึ้นเบอร์ 8หมายเลข 8ทำกรรมฐานทุกคืนไม่เคยสงบ2 เดือนก่อนปั่นจักรยานในหมู่บ้านเห็นคนโรคจิตยืนอยู่ก็ปั่นหลบไปหางตาเห็นเขาเดินมาหาหลังจากนั้นช่วง10 เมตรก็ไม่รู้สึกตัวมารู้ตัวอีกทีก็คือลงไปนอนกับพื้นปวดหลังกระดูกเอวแตกไม่รู้ว่าเขาทำอะไรล้มอย่างไรเจ็บใจตัวเองอุตส่าห์ฝึกรู้สึกตัวแต่ทำไมไม่มีสติและจำอะไรไม่ได้เกิดจากการภาวนาที่ผิดหรือไม่ควรเปลี่ยนกรรมฐานไหมคะกระดูกมันยังแตกอยู่ไหมหรือมันติดแล้วโอเคแล้วนะเราก็ทำกรรมฐานเบาๆไปเคลื่อนไหวเบาๆไม่เคลื่อนไหวแรง
เราตกใจสิเราเห็นคนบ้าเราตกใจนะไม่ตกใจแล้วมันทำไมอยู่ๆจิตหายไปเฉยๆเหรอบางทีมันกลัวนะจิตเนี่ยบางทีมันกลัวแล้วมันหลบเลยนะมันหลบของมันเองเลยนะมีสติอยู่กับปัจจุบันไว้นะอย่าให้ใจแรงจนเหนื่อยตรงนี้โมหะเริ่มแทรกแล้วนะอย่าให้ใจมันซึมลงไปถ้าเราแต่งจิตจนมันซึมๆนะมีอะไรเกิดขึ้นนะจิตก็จะหนีเข้าตรงนี้เลยคล้ายๆดับความรู้สึกไปเลยเพราะฉะนั้นตอนที่ฝึกเนี่ยเราไม่ฝึกจิตให้ซึมพยายามฝึกจิตให้มันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่หายใจสบายๆไม่ต้องหายใจแรงขนาดนั้นหายใจธรรมชาติแล้วใจเราเป็นแค่คนรู้สึกเนี่ยอย่างนี้ถูกนะจิตอย่างนี้ถูกแต่ถ้าเราไปน้อมมันให้เบลอๆลงไปนะเดี๋ยวมันเคยตัวเนี้ยมันจะเข้าน้อมอย่างเนี้ยอย่าไปน้อมถ้าเข้าไปช่องนี้จนชินเกิดอะไรขึ้นก็เข้าช่องนี้ทุกทีเลยจิตจะหนีเข้าช่องนี้โดยอัตโนมัติงั้นเราพยายามฝึกให้มันเคยชินที่จะรู้สึกตัวไม่เคยชินที่จะให้จิตมันหลบเข้าไปอยู่ข้างในหายใจอย่าให้เครียดตอนนี้แรงไปตอนนี้อึดอัดไปตรงนี้จงใจแรงไปคลายออกมาให้มันสบายให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยฝึกไปอย่างนี้นะแล้วจิตมันจะไม่หลบเข้าไปอยู่ข้างในหรอกจิตนะบางทีมันก็โลดโผนนะสนุกเวลาฝึกจิตใจนะมีนะตอนหลวงพ่อเป็นโยมนะจิตมันก็เคยตัดการรับรู้เหมือนกันตอนนั้นไปงานศพหลวงพ่อชาไปเผาศพท่านพอเผาศพแล้วก็ตีรถขึ้นไปอยู่วัดแห่งหนึ่งไม่บอกว่าวัดไหนนะเป็นวัดของครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งไปถึงที่วัดนะตีสองกว่าแล้วนั่งรถตู้กันไปพักพวกเขาก็ไปนอนท้ายศาลารวมกลุ่มกันหมดเลยหลวงพ่อแยกมานอนด้านหัวศาลาพอนอนไปสักพักหนึ่งนะแผ่นดินนี้สะเทือนมาเลยสะเทือนมาเราดูมันมีอสุรกายตัวหนึ่งนะเนี่ยจิตมันเห็นนะส่วนจะเห็นจริงไม่จริงไม่รู้ล่ะกำลังง่วงมันเดินตึมมาตัวนี้น่ากลัวไว้ตัวนี้แข็งแรงมากขืนไปชกกับมันดีไม่ดีแพ้มันจิตหลวงพ่อมันหลบบุ๊บเลยเหมือนที่หนูหลบตอนเจอคนบ้ามันหลบปุ๊บเข้าข้างในไปเลยนะโลกทั้งโลกก็หายไปผีก็หายไปมันมายุ่งอะไรกับเราไม่ได้แล้วใครๆไม่ได้เชื่อมต่อกันแล้วจิตไปอยู่คนละภูมิเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรผีก็หายไปนะจิตนะรวมสงบไปตอนเช้าค่อยตื่นขึ้นมาสดชื่นงั้นจิตเนี่ยบางทีเราไม่เจตนานะมันเป็นเองเวลาเจอสิ่งซึ่งไม่ควรจะสนใจจิตไม่สนใจมันตัดทิ้งเลยรวมเข้ามาอยู่ข้างในเลยก่อนจะเจออสุรกายตัวใหญ่เนี่ยนะมันมีผีเด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งขึ้นมาก่อนเจียวจ้าวเลยเจียวจ้าว
วิ่งมาล้อมหลวงพ่ออยู่มันกระโดดโลดเต้นหลวงพ่อก็ดุนะนี่เห็นไหมว่าเป็นคนดุขนาดผีหลอกยังดุเลยดูผีบอกโน่นไปหลอกพวกท้ายศาลาโน่นเยอะมีหลายคนไปหลอกพวกนั้นแหละหลวงพ่อจะนอนมันก็ว่าง่ายนะไปหลอกพวกนั้นนะไปดึงแขนดึงขาไปชวนไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเราภาวนานะพูดจาอะไรผียังเชื่อเลยว่าง่ายแต่ถ้าเจออะไรที่มันจะอันตรายจริงๆนะจิตมันรวมเข้าไปเลยมันตัดลงไปแล้วมันเกิดพลังคุ้มครองตัวเองขึ้นมาที่จริงไม่น่าจะกระดูกหักด้วยซ้ำไปถ้าจิตรวมดีๆนะมันก็มีพลังคุ้มครองตัวเองขึ้นมาอันนั้นหักได้ก็เพราะมีกรรมเก่ากรรมมันตัดรอนก็เลยเป็นถ้ากรรมไม่ตัดรอนเนี่ยพลังของสมาธิเนี่ยช่วยคุ้มครองเราได้เยอะเลยแต่บางทีครูบาอาจารย์บางองค์นะหลวงปู่สามเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลหลวงพ่อรู้จักท่านอยู่ตอนท่านหนุ่มๆท่านธุดงค์ไปอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีพระท้องถิ่นพระเจ้าถิ่นเขาไม่ชอบท่านเขาไปคบกับพวกนักเลงกลางคืนเนี่ยนักเลงมาเล่นงานท่านนะท่านก็นั่งสมาธิอยู่ไม่รู้เรื่องเลยมันตีท่านจนหัวแตกเลยนะตีท่านก็สลบไปแล้วก็พังกุฏิทับท่านเอาไว้เลยเช้าพอจิตท่านถอนจากสมาธินะท่านก็รู้สึกทำไมมันนอนอย่างนี้นอนอยู่ใต้หลังคาพังลงมาอะไรเงี้ยดูว่าร่างกายก็ไม่สบายถูกตีอะไรเงี้ยท่านก็ลุกขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นเลยตายนี่บางองค์ท่านเข้าสมาธิลึกกว่านั้นอย่างท่านพระสารีบุตรท่านเคยเข้านิโรธสมาบัติอยู่มันมียักษ์ตัวหนึ่งนะมาเห็นศีรษะท่านกลมๆน่ารักดีมันฟาดด้วยกระบองเลยพอตอนเช้าพระโมคคัลลาเขาถามท่านว่าเมื่อคืนนั่งสมาธิรู้สึกไงบ้างท่านบอกรู้สึกคันที่ศีรษะหน่อยหนึ่งนะถ้าเป็นเราคงเละไปแล้วล่ะบอกคันนิดนึงบอกยักษ์มันทุบนะจนตัวท่านเนี่ยจมแผ่นดินลงไปเลยแล้วกำลังของสมาธินะรักษาท่านนะตัวท่านก็ดีดขึ้นมาจากแผ่นดินมานั่งอย่างเดิมนะส่วนยักษ์นั้นถูกธรณีสูบไปอันนั้นเป็นสมาธิระดับสูงนะคุ้มครองร่างกายได้ใครฆ่าไม่ตายตอนนั้นถ้าสมาธิไม่ถึงขนาดนั้นก็อาจจะบาดเจ็บได้นะเรื่องของสมาธินะมีอะไรแปลกๆเยอะค่อยๆเรียนไปแต่มันเป็นของเล่นของจริงคือการเจริญสติเจริญปัญญาเอามรรคผลให้ได้ส่วนเรื่องสมาธิเป็นของแถมงั้นสมาธิก็ไม่ใช่ว่าให้พวกหนูเลิกฝึกหรอกนะก็ฝึกแต่อย่าให้โมหะมันเข้าทำสมาธิควรทำได้ทุกวันนะดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ไม่ได้นั่งแล้วให้โมหะแทรกซึมกระตือไปหรือใจตัดความรู้สึกไม่มีความรู้สึกที่ร่างกายหายไปเลยใจก็ไม่มีดับไปหมดเลยนะอันนั้นไม่ดีเลยเดี๋ยวเคยตัววันนี้เท่านี้ก็แล้วกันนะชั่วโมงหนึ่งพอดี